คือกำลังอึ้งกับความสวยงามของเลคนี้อยู่ครับพี่ครับก็เข้าใจได้พี่ว่าทำไมหลายๆคนเขายังมีความฝันที่อยากจะมีบ้านริมเลคริมทะเลสาบนะพี่ครับจริงๆก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ตอนที่เรามาดูที่มันก็ทำให้สถาปนิกมีแรงบันดาลใจในการออกแบบบ้านตั้งแต่วันแรกอย่างคอนเท็กซ์ก็คือสภาพแวดล้อมของที่นี่เนี่ยมันมีเป็นทะเลสาบแล้วก็มีความเป็นเนินเหมือนกับเราอยู่ต่างประเทศครับแล้วก็โครงการก็จัดสรรในเรื่องของสายไฟลงดินเรื่องของการที่มีความปลอดภัยมากพอที่ไม่ต้องมีรั้วมีประตูบ้านซึ่งมันจะเหมือนกับการอยู่อาศัยเมืองนอกเราจะมีเรื่องของ built environment ขึ้นมาขวางหูขวางตาน้อยครับพี่แตนบอกเลยว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจากบ้านของ Grindelwald ครับต้องบอกอย่างนี้ครับคือ Grindelwald จริงๆเราออกแบบบ้านมา17ปีเนาะครับก็จริงๆก็หลายหลังแต่ว่าออกสื่อจริงๆอ่ะไม่ได้เยอะแล้วหลังที่ออกสื่อส่วนใหญ่มักจะเป็นบ้านที่อยู่ในกรุงเทพการออกแบบในกรุงเทพมันก็จะมีเรื่องของปัจจัยภายนอกที่ไม่เหมือนกับการออกแบบบ้านสำหรับการพักผ่อนครับพอเราเปลี่ยนเป็นการออกแบบบ้านอยู่ในบริบทที่แตกต่างเนี่ยรูปร่างหน้าตาฟังก์ชันการใช้งานก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องอ้างอิงการอยู่อาศัยในเมืองมันก็จะเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งแต่มันยังคงมีจิตวิญญาณและความตั้งใจเดิมของสถาปนิกในการทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีเหมือนกันครับก็คือจริงในแนวทางการออกแบบพี่ก็ยังคำนึงถึงเรื่องคุณภาพชีวิตเรื่องของการถ่ายเทลมเรื่องของแสงแดดอะไรอย่างนี้ยังเหมือนเดิมแต่แค่ภาษาภายนอกก็คือจะเปลี่ยนไปใช่เพราะว่าบริบทไม่เหมือนเราอยากที่จะดึงธรรมชาติให้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตให้เจ้าของบ้านได้ซึมซับได้ appreciate สิ่งที่มีอยู่รอบๆตัวให้ได้มากที่สุดครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับได้ครับก็มาอยู่บริเวณทางเข้าบ้านนะครับอย่างที่พี่แตนบอกคือความพิเศษอันนึงของหมู่บ้านนี้เนี่ยก็คือบ้านแต่ละหลังจะไม่ได้มีรั้วรอบขอบชัดเจนนะพี่ใช่ครับเป็น policy ของโครงการแล้วก็เป็นความน่าอยู่ของโครงการนี่แหละมันมีในเรื่องของความเป็นเนินเราก็เลยทำตัวบ้านเนี่ยให้มันเหมือนกับมันสอดเข้าไปใต้เนินเพื่อทำให้บ้านเนี่ยดูเตี้ยลงพื้นที่ส่วนเซอร์วิสของตัวบ้านเนี่ยมันจะถูกอมเข้าไปอยู่ในเนินแล้วทำให้ตัวบ้าน2ชั้นที่จริงๆแล้วมันคือ3ชั้นเนี่ย3ชั้นนั่นเองได้เทควิวแต่ในขณะเดียวกันมันก็ซ่อนตัวเองอยู่ใต้ต้นไม้เพื่อไม่ให้มัน privacy ของ owner เสียจากรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาครับรูปทรงของตัวบ้านเนี่ยเป็นไปตามมุมมองที่เราอยากให้เกิดตามกิจวัตรที่ควรจะเป็นถ้าเราพยายามที่จะเน้นในเรื่องของคุณภาพชีวิตซึ่งมันเริ่มตั้งแต่ตื่นนอนก็เป็นความคิดของ Grindelwald นะเรื่อง well-being for longevity นะครับให้คนมีอายุยืนตลอดที่อายุยืนเนี่ยเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยโอเคครับงั้นเดี๋ยวการมาดูบ้านในวันนี้เนี่ยอาจจะแตกต่างจากที่ผมเคยทำมาปกติเราก็จะค่อยๆไล่ไปชั้น1ชั้น2ชั้น3นะพี่แต่ครั้งนี้เนี่ยผมจะลองไล่ตามที่พี่แตนคิดมาแล้วกันว่ามันจะมีแนวคิดเรื่องว่าโอเครูทีนในแต่ละวันของเจ้าของเป็นแบบไหนเราลองมาจำลองดูแล้วกันนะพี่ว่าโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่ห้องนอนเลยแล้วดูว่าพอตื่นเช้ามาเขาใช้ชีวิตแบบไหนอะไรยังไงได้ครับเดี๋ยวให้พี่แตนพาไปฮะได้เลยครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนชั้น3นะครับจะเป็นห้องนอนของเจ้าของบ้านซึ่งเป็น master bedroom เลยนะครับก็จะเห็นว่าลักษณะการวางเตียงเนี่ยก็จะหันหน้าออกมาสู่ตรงนี้ซึ่งก็เป็นมุมเล็กเลยนะครับแล้วก็จากบริเวณของเตียงเนี่ยพี่แตนจะมีทำเป็นสเต็ปขึ้นมาครับแล้วก็นำเข้ามาสู่ห้องนี้ครับจริงๆเราก็เป็นสถาปนิกที่เราก็สนใจเรื่องของสุขภาวะตอนนี้อยู่ในห้องนอนใช่ไหมครับก่อนที่เราจะนอนเราก็ควรจะอยู่ในสภาพพร้อมที่จะนอนไม่ว่าจะเป็นสีของไฟความสว่างที่เหมาะสมอุณหภูมิที่เหมาะสมความเร็วลมที่เหมาะสมผ้าที่นอนที่เหมาะสมพวกนี้มีผลกับการนอนหมดความเงียบความไม่มืดซึ่งเราพบว่าถ้าทำให้มันพอเหมาะการนอนจะดี
อย่างถ้าผมมองแค่เบสิกคร่าวๆซึ่งจริงๆมันเป็นสิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นอยู่แล้วก็คือการที่ห้องนอนเนี่ยอยู่ในจุดที่เรียกว่าเป็นด้านหลังบ้านเป็นจุดที่ private ที่สุดใช่ไหมพี่การทำสภาพของห้องที่แสงธรรมชาติเข้ามาโดยที่ไม่ได้มีช่องเปิดที่กว้างมากก็จะเห็นว่าด้านข้างพี่จะมีเป็นช่องเปิดแนวนอนยาวๆใช่ไหมแล้วก็แสงเข้ามาในระดับที่พอดีแต่ว่าก็จะมีการปิดม่านโดยรอบเพื่อให้เวลานอนเนี่ยมันอยู่ในสภาวะที่มันมืดสนิทใช่ไหมครับใช่ครับคืออย่างเวลาที่เราอยู่บนเตียงเนี่ยเราอาจจะด้วยความที่ฝั่งนี้เป็นฝั่งที่อยู่ติดถนนเราทำช่องเปิดแนวเนี้ยเพื่อว่าอะไรที่เราตื่นนอนขึ้นมาบนเตียงแล้วเราเปิดม่านเนี่ยเรามองออกไปเห็นแต่คนข้างนอกมองเข้ามาเราไม่เห็นอะไรแล้วมันก็ไม่ได้เป็นแดดที่เยอะเกินไปที่จะเข้ามาเพราะเรามีแดดที่เยอะตรงนี้อยู่แล้วนะครับและการนอนที่ดีคือนอนเป็นเวลาตื่นเป็นเวลาตื่นขึ้นมาทำยังไงให้ร่างกายรู้ว่าเราตื่นไม่ว่าจะเป็นตอนเช้าสมมตินะครับเราตื่นเช้าขึ้นมาเปิดม่านมีแสงธรรมชาติเห็นต้นไม้ไหวๆรู้สึกสดชื่นห้องตรงนี้ที่เราวางแผนไว้คือเราอยากให้เขาได้ใช้เวลาที่เขามีเวลาตอนเช้าอาจจะเอ็กซ์ไซส์ออกกำลังนั่งดูวิวพักผ่อนแล้วถ้าเขามีเวลามากขึ้นอีกนิดนึงอาจจะออกไปเดินให้ร่างกายโดนแดดยามเช้าสักนิดนึงถ้าเขามีเวลามากขึ้นอีกนิดนึงออกกำลังกายละวิ่งนิดนึงยกเวทนิดนึงบนชั้นนี้จะมีห้องฟิตเนสอยู่ด้วยนะครับคือเรามองว่าคนเรามีเวลาใน1วันจำกัดถ้าเราจะต้องย้ายตัวเองไปทำกิจกรรมทุกๆกิจกรรมเนี่ยมันจะมีอะไรบางอย่างที่อยู่ระหว่างกิจกรรมที่ทำให้เราว่าขี้เกียจทำเช่นถ้าเราจะออกไปเดินเล่นในหมู่บ้านเราอาจจะต้องเปลี่ยนชุดที่เหมาะกับการที่คนอื่นเห็นมันก็จะรู้สึกขี้เกียจแล้วแต่ถ้าเราเดินโดยที่เราใส่ชุดนอนได้มันก็จบเลยใช้เวลาทั้งหมดอยู่ในภายใน1ชั่วโมงเตรียมตัวออกจากบ้านทำกิจกรรมได้ครบทุกอย่างตั้งแต่พักผ่อนดื่มกาแฟออกไปเดินเล่นออกกำลังกายแล้วก็ใช้เวลาส่วนตัวในห้องอาบน้ำ enjoy กับมันให้เต็มที่ก่อนออกจากบ้านเท่ากับว่าเรามีเวลาที่ดีในตอนเช้าmindset ทุกอย่างมันเคลียร์ผมว่านี่คือ good start จริงๆอีกอย่างหนึ่งที่อยากบอกก็คือห้องนี้เนี่ยลักษณะดูเหมือนเป็นห้องกระจกก็จริงนะฮะหลายคนอาจจะมีความสงสัยว่ามันดูแบบโป๊เกินไปหรือเปล่าหรือไม่เป็นส่วนตัวแต่ต้องบอกว่าจริงๆต้นไม้ที่อยู่ในโครงการนี้มันทำหน้าที่สกรีนเพราะว่าต้นไม้มันค่อนข้างหนาแน่นมากเลยใช่แล้วก็ถ้าเกิดเรามองจากภายนอกเนี่ยจริงๆตัวห้องนี้หรือว่าก้อนนี้มันเหมือนเป็นก้อนที่ลอยอยู่นะพี่ลอยเพราะว่าด้านล่างมันจะมีส่วนของคอร์ดนะครับใช่ครับคือคอร์ดตรงนี้เนี่ยเป็นไอเดียแรกๆเลยที่มันเกิดขึ้นมาตอนออกแบบบ้านเรามีทิศทางลมเราให้ก้อนที่เป็นเมนลิฟวิ่งเนี่ยระบายอากาศได้ในวันที่อากาศดีการจะมีลมเข้าก็ต้องมีลมออกคอร์ดเนี้ยคือคอร์ดที่จะให้ลมเข้าแล้วลมออกแล้วมันก็จะเป็นกู๊ดวิวที่คอยดักอยู่ข้างหลังกู๊ดวิวด้านหน้าเป็นบึงกู๊ดวิวด้านข้างจะเป็นต้นไม้ของโครงการแล้วพอมันลอยแบบเนี้ยเราต้องการให้ช่องลมเราจะทำตรงนี้ปิดไม่ได้เราก็เลยทำก้อนเนี้ยบังตรงนี้ซะเพื่อให้การให้ช่องลมมันมีรูที่พอเหมาะเป็นเหมือนกล่องกระจกที่มันก็สามารถมองเห็นวิวได้แบบโดยรอบดีทีเดียวเลยนะครับอันนี้พี่แตนก็พามาด้านนอกนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของเด็กหรือว่าเรียกว่าเป็นดาดฟ้าชั้น3ก็ได้นะพี่ซึ่งตรงนี้จริงๆจะมองเห็นวิวของเลคนะครับแล้วก็หลายๆคนก็จะเห็นว่ามันถูกโอบล้อมด้วยต้นไม้ใหญ่เลยนะครับอันนี้ก็ได้มาจากตอนที่เรามาดูไซต์เสร็จแล้วเราก็เห็นว่ามันทำประโยชน์ได้3อย่างอันดับแรกเนี่ยก็คือให้เจ้าของออกมาเดินรับแดดตอนเช้าแกว่งแขนถ้ามีเวลาไม่พอจะไปยิมอย่างน้อยๆก็15นาทีก่อนจะเข้าไปอาบน้ำนะครับอันที่2คือเราสามารถที่จะใช้ตรงเนี้ยเป็น private balcony เพื่อดูดาวตอนกลางคืนใช้เวลากับคนใน circle ที่เราให้ขึ้นมาใช้กับฟังก์ชันที่3คือในกรณีที่เรามีปาร์ตี้มีคนมาเยอะหน่อย2อันเนี้ยมันลิงก์กันได้บรรยากาศลงไปจะเห็นสระว่ายน้ำชั้น2นะพี่ใช่ซึ่งเราสามารถที่จะให้มันมีความเชื่อมโยงในเชิงของ activity กันได้เพื่อรองรับแขกที่มีจำนวนเยอะขึ้นเพราะว่ามันอยู่ใกล้ห้องนอนก็จริงแต่ว่าเราก็ปิดไม่ให้เขาเห็นหรือเข้าได้เราก็จะสามารถใช้ระเบียง2อันที่อยู่คนละสเต็ปเนี่ยต่อเนื่องกันในเชิงของ activity ได้จริงๆพอมองลงไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นการดีไซน์ exterior ภายนอกอย่างที่พี่แตนบอกนะครับว่าตัวบ้านเหมือนเป็นขั้นที่ลดหลั่นกันไปแล้วก็จะมีการผลักแมสไปใช่ครับ
ตอนนี้เราก็เดินมาดูอีกฝั่งนึงนะครับก็จะทำให้ทุกคนเห็นภาพรวมของชั้น3มากยิ่งขึ้นครับอันนี้คือจะเป็นห้องฟิตเนสที่พี่แตนบอกใช่ไหมใช่ใช่ก็ถัดจากฟิตเนสไปก็จะเป็นตัวคอลิฟต์กับบันไดครับแล้วพอเดินไปจะเป็นห้องอเนกประสงค์ของเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นห้องแต่งตัวห้องน้ำห้องนอนแล้วก็ตัวเด็กตรงนี้ที่เป็นอินดอร์เอาท์ดอร์ครับซึ่งทั้งเมนฟลอร์ชั้น3เนี่ยจะเป็นส่วนของการใช้งานของมาสเตอร์หมดซึ่งจากแปลนก็คือเหมือนเป็นโดนัทที่เดินได้โดยรอบเลยแต่ก็จะมีอินดอร์เอาท์ดอร์ที่สลับจังหวะกันไปใช่ครับก็คือเป็นรูปตัว J นะเกือบจะ O ละแต่เราเปิดตรงนี้เพื่อเป็นมุมให้เห็นสภาพแวดล้อมที่สวยงามแล้วก็เห็นได้จากทุกๆส่วนของชั้นบนไม่ว่าจะเป็นห้องส่วนตัวห้องแต่งตัวซึ่งแต่งหน้าไปก็มองเห็นวิวทะเลสาบได้นะครับแล้วก็ตรงกลางที่เป็นปล่องลงไปเนี่ยก็คือจะเป็นส่วนของคอร์ดชั้น2นะครับใช่ดังนั้นก็จะเห็นว่าตัวบ้านมันก็จะมีส่วนที่มันสามารถมองทะลุคอนเนคกันได้หมดเลยนะแต่ว่าข้างล่างจะมองขึ้นมาข้างบนไม่ค่อยเห็นแต่ข้างบนมองวิวเห็นเพราะว่าตัวคอร์ดตรงกลางเนี่ยมันทำให้แสงสว่างเนี่ยเข้าไปถึงทุกๆห้องรอบๆบ้านได้แล้วก็ทำให้บ้านเนี่ยระบายอากาศได้ในทุกๆห้องครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้จะพาไปดูอีกจุดหนึ่งก็คือส่วนของmaster bathroom หรือว่าห้องน้ำหลักนะฮะซึ่งก็ถือว่ามีการดีไซน์ที่ก็คำนึงเรื่องคุณภาพชีวิตอีกเช่นเดียวกันหลังจากตื่นนอนแล้วออกกำลังกายแล้ว ก็ถึงเวลาอาบน้ำก่อนไปทำงานครับโอเคครับเดี๋ยวให้พี่แตนพาได้ครับพี่แตนก็พาเข้ามาในห้องน้ำนะครับหลังจากตื่นนอนออกกำลังกายเสร็จปุ๊บเราก็จะมาอาบน้ำกันนะครับจริงๆต้องบอกว่าขนาดของห้องน้ำที่เราเห็นเนี่ยใหญ่มากนะครับสัก40-50 ตารางเมตรได้เลยครับแล้วก็นอกจากการที่มันมีแต่ละโซนที่แยกชัดเจนแล้วเนี่ยพี่แตนก็ไม่ลืมว่าจะมีส่วนที่เหมือนเป็นคอร์ดเป็นพ็อกเก็ตที่ให้แสงธรรมชาติเข้ามาระบายอากาศต่างๆได้นะครับจริงๆต้องบอกว่าในเรื่องของสุขภาวะเนี่ยในฐานะของสถาปนิกเรามองว่าห้องน้ำมันเป็นมากกว่าห้องที่ใช้เพื่อฟังก์ชันอย่างเดียวมันมีเรื่องของความรู้สึกเยอะมากซึ่งผมเคยมีโอกาสได้ฟังคุณเจสซี่ซึ่งเป็นเจ้าของแบรนด์ที่ทำเกี่ยวกับเรื่องห้องน้ำได้พูดถึงแง่มุมของห้องน้ำในมุมที่ผมรู้สึกว่าอยากที่จะมาแชร์ต่อเขาบอกว่าเมื่อคุณปิดประตูแล้วล็อกประตูห้องน้ำเนี่ยคุณจะมีเหตุผลให้กับโลกทั้งโลกว่าตอนนี้คุณกำลังเข้าห้องน้ำอยู่เวลานั้นจะเป็นเวลาที่คุณอยู่กับตัวเอง 100% ครับมีสมาธิมีความรู้สึกปลอดโปร่งอยากจะฟังเพลงใช้เวลาในการดูแลตัวเองอาบน้ำให้ดีใช้เวลาให้พอเหมาะในห้องน้ำแล้วถ้าคุณมีเวลาที่จะทำอย่างนั้นได้สิ่งที่จะทำให้คุณมีสุขภาวะที่ดีความรู้สึกเบิกบานใจมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของกิจวัตรประจำวันผมมองว่าอันนี้เป็นแง่มุมที่เราพยายามจะทำนะจริงๆอย่างเมื่อกี้พอพี่แตนมีเมนชั่นคุณเจสซี่เนี่ยแบรนด์เจสซี่จริงๆมันเป็นแบรนด์อิตาลีแล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งตรงที่เขาบอกว่าเขาเป็นเหมือน private wellness company คือเขาก็จะมองว่าห้องน้ำมันไม่ได้จัดห้องน้ำอย่างเดียวแต่มันเป็นพื้นที่อย่างที่พี่บอกว่ามันได้ผ่อนคลายได้รู้สึกว่าเราเหมือนอาจจะอยู่อีกโลกหนึ่งอย่างที่พี่บอกก็ได้นะครับแล้วก็ในแนวทางการออกแบบของเขาเนี่ยมันมีหลายๆอย่างที่มันพยายามจะทำให้เราอยู่ในสภาพที่เรารีแลกซ์จริงๆอย่างตัวชาวเวอร์เนี่ยลักษณะของน้ำมันก็อาจจะมีส่วนน้ำที่เป็นเหมือนเรนฟอลที่มันมัสซาจนวดเราได้แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบมิสได้ไหมพี่ใช่ครับซึ่งมันก็ช่วยในเรื่องของการปิดรูขุมขนอะไรต่างๆแล้วก็แสงมันจะมีตัวที่เรียกว่าเป็นโครโมเทอราปีซึ่งมีแสง36เฉดสีแล้วมันก็มีคนบอกว่าอันนี้ก็ผมก็ฟังที่ทีมงานเขาเล่าให้ฟังว่าแบบเราสามารถจะเลือกให้ตอนเช้าเนี่ยเราเลือกแสงให้มันเป็นโทนร้อนเป็นสีเหลืองสีส้มเพื่อให้มันเรารู้สึกแบบมี energetic มากขึ้นส่วนตอนนอนเราก็เลือกใช้แสงที่มันเป็นแบบโทนที่แบบเย็นเพื่อคล้ายๆว่าจะส่งเราเข้าสู่การนอนหลับจริงๆผมว่าเรื่องพวกนี้ตอนแรกฟังก็รู้สึกว่ามันเหมือนจะเวอร์เกินไปไหมนะพี่แต่จริงๆแล้วมันกลายว่าถ้าเราลงดีเทลกับเรื่องแบบนี้ทั้งหมดอะแน่นอนว่ามันส่งผลต่อสุขภาวะของเราใช่ไหมพี่จริงๆก็ต้องเป็นอย่างนี้ครับคือในฐานะของสถาปนิกเนี่ยเราให้โอกาสโอนเนอร์ในการเลือกสิ่งที่เขาเหมาะกับตัวเองเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่ถ้าคนจะใช้เงินมันก็เลือกว่าจะใช้เงินกับเรื่องอะไรแต่ถ้าใช้เงินกับเรื่องนี้คุณจะได้เรื่องของสุขภาวะในระยะยาวเพราะของบางอย่างมันชื่นใจแต่มันอาจจะชื่นใจแล้วไม่ได้ใช้แต่ของแบบอย่างบางอย่างมันได้ใช้ทุกวันครับจริงๆมันมีอย่างหนึ่งก็คือในแนวทางการที่เราเลือกใช้วัสดุ
หรือว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆทุกวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันมีแบรนด์ที่เขาตั้งใจให้ความสำคัญในเรื่องของ sustainability ความยั่งยืนหรือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยจริงๆพี่ก็ในฐานะสถาปนิกเราก็มีแนวโน้มที่เราจะเลือกใช้แบรนด์เหล่านี้มากขึ้นด้วยพี่จริงๆต้องเรียนอย่างนี้ว่าเราทำเรื่องนี้มานานครับแล้วเราค่อนข้างที่จะใส่ใจต่อให้มันไม่มีผลกระทบในเชิงตรงแต่มันมีผลกระทบกับโลกแล้วในขณะเดียวกันมันก็มีผลกระทบกับเราด้วยแต่เราอาจจะมองไม่เห็นครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสาร VOC เรื่องพวกนี้ผมมองว่ามันจะเป็นสิ่งที่เราพยายามที่จะผลักดันในการที่เราจะทำ build in แล้วก็จะถามผู้รับเหมาก่อนว่าอยู่มีวัสดุที่เป็นอย่างนี้ไหมถ้าดีมีอันนี้เยี่ยมมากเพราะทุกวันนี้เวลาเราออกแบบเนี่ยโอนเนอร์ไม่ได้ถามแล้วนะว่าสวยไหมทนไหมเขาถามว่าฟู้ดเกรดไหมลูกเขาจะเป็นอะไรไหมวิ่งชนแล้วหัวแตกไหมกลายเป็นว่าคนเปลี่ยนจากมุมมองเรื่องความสวยงามกับคุณราคามาเป็นเรื่องของคุณค่าแล้วก็คุณภาพชีวิตมากขึ้นเพราะฉะนั้นมันคือแรงขับดันอีกทางหนึ่งที่ส่งให้การคัดเลือก product ต่างๆมันต้องพิจารณาถึงเรื่องพวกนี้ด้วยครับจริงๆอย่างพวกVOC อย่างที่พี่แตนบอกพวกสารระเหยอย่างนี้นะพี่หรืออย่างการที่มันบางทีมีโลหะหนักเจือปนอะไรต่างๆซึ่งจริงเราก็อาจจะต้องย้อนกลับไปดูเหมือนกันว่าในแบรนด์ที่เป็นผู้ผลิตเขาผลิตโดยคำนึงถึงเรื่องพวกนี้มากน้อยแค่ไหนรวมไปถึงการที่เขาอาจจะช่วยเรื่องของการประหยัดพลังงานมีการใช้พลังงานสะอาดอะไรแบบนี้นะครับจริงๆก็จะส่งผลที่ทำให้ถือว่าเราก็ช่วยโลกในอีกเวนึงด้วยนะพี่โอเคครับนี่ก็เป็นส่วนของชั้น3นะครับที่เราเริ่มสมมติว่าเราเป็นเจ้าของบ้านตอนนี้เราอาบน้ำเรียบร้อยแล้วพร้อมจะออกไปใช้ชีวิตแต่อาจจะต้องลงไปกินข้าวอะไรข้างล่างก่อนใช่เดี๋ยวให้พี่แตนพาไปดูครับได้ครับนี่ก็คือห้องอเนกประสงค์นะครับพี่ครับผมจะเห็นวิวข้างนอกทุกห้องครับนี่แล้วก็วนกลับมาที่ฟิตเนสกับคอของลิฟต์กับบันไดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราลงไปชั้น2ครับได้ครับตอนนี้ลงมาชั้น2แล้วนะครับโอ้มีการติดตั้งเป็นเหมือนโฮมออโตเมชันให้มันขึ้นเองแบบนี้เลยนะพี่ครับก็มีในเรื่องของออโตเมชันในส่วนของม่านแล้วก็ lighting แล้วจริงๆอย่างการที่จะอยู่ในโหมดที่เป็นแบบปิดม่านหมดเลยกับเปิดเลยเนี่ยก็ยังคงเป็นเรื่องของคุณภาพชีวิตเราอยากให้มีเรื่องของ biophilic design เราเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแล้วถ้าเราได้เห็นว่าธรรมชาติอยู่ใกล้ตัวเราจะสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงสุนทรีที่เราได้รับเราจะรู้สึกว่ามันเกิดภาษาอังกฤษเรียกว่า sense of awe ความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติทำให้เรารู้ว่าเราเป็นแค่ส่วนเล็กๆในธรรมชาติแล้วความทุกข์ของเราก็จะเป็นส่วนเล็กๆในโลกอันใบใหญ่อันนี้เหมือนกันเราก็ดึงธรรมชาติเข้ามาจากสิ่งแวดล้อมที่มีผ่านมุมมองในการอยู่อาศัยเราเห็นความเปลี่ยนแปลงเราเปิดอากาศเพื่อรับลมในวันที่อากาศดีเรามีแอคทิวิตี้ทั้งในและนอกบ้านได้เรื่องพวกนี้ก็จะถูกคิดขึ้นมาอย่างที่บอกก็คือพร้อมกันทั้งสถาปัตยกรรมแลนด์สเคปและอินทีเรียทำให้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของการง่ายต่อการใช้งานเราสามารถเปิดรับธรรมชาติแล้วก็ปิดตัวเองออกจากโลกภายนอกได้ในเวลารวดเร็วครับสมมติว่าถ้าเราจำลองว่าเจ้าของลงมาใช้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยการที่เราสามารถจะปรับ lighting บางทีเดี๋ยวนี้เป็นแบบ juniper white ใช่ไหมพี่ช่วงเช้าถ้าเกิดกิจกรรมที่มันต้องอาศัยอะไรที่ต้องโฟกัสคุณอ่านหนังสือทำกันบ้านหรืออะไรก็ตามแต่ที่ยังคงต้องใช้ไฟสว่างอยู่ก็คือเลือกไฟให้มันเป็นในส่วนของที่เป็นอาจจะเป็น cool white หรือว่าเป็น daylight แต่พอตอนเย็นหน่อยโหมด relax นั่งดูซีรีส์บรรยากาศเปิดเพลงชิลๆเราก็เลือกเป็น warm white แบบสีซึ่งเรื่องพวกนี้มันดูเป็นเรื่องที่มันแบบเนิร์ดมากๆนะครับมันก็ควรจะมีการเซตล่วงหน้าแล้วมันทำให้เกิดความเข้าใจกับผู้อยู่อาศัยง่ายๆว่าสวิตช์ที่1 for bifurcation เซตซีนไว้เลยเซตซีนแล้วทีเนี้ยเราก็รู้แล้วว่าอีเวนต์แบบนี้บรรยากาศแบบนี้กิจกรรมแบบนี้เหมาะกับ lighting หรือม่านแบบไหนซึ่งมันก็ทำให้เกิดความง่ายต่อการใช้งานแล้วก็ทำให้เกิดเรื่องของความพร้อมในกิจกรรมได้มากขึ้นนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูในแนวทางการออกแบบพื้นที่ส่วนคอมมอนตรงนี้ก็เป็น living dining pantry นะครับแต่พี่แตนจะดีไซน์ให้มันมี
คอร์ดหรือเป็นพื้นที่โปร่งโล่ง2ฝั่งที่มันขนาบตัว living ไว้ครับครับก็ตอนที่เราเริ่มออกแบบเนี่ยเราก็เอาโดรนขึ้นบินแล้วเราก็ดูวิวของแต่ละชั้นตอนที่เราออกแบบบ้านพักตากอากาศเนี่ยเราจะใช้วิธีนี้เนาะเพราะว่าการเดาเนี่ยมันไม่เห็นซีนซึ่งการที่มีความสูงคนละระดับแต่วิวเดียวกันวิวก็เปลี่ยนนะการมองเห็นเลคกับมองเห็นต้นไม้ก่อนที่จะถึงเลคมันก็ได้ความรู้สึกที่แตกต่างกันนะครับอย่างโซนนี้เป็นโซนเขาเรียกว่ากิจกรรม all day สาเหตุที่เราทำให้ก้อนนี้ลอยอยู่กลางสภาพแวดล้อมอันดับแรกคือเรื่องมุมมองอันที่2คือเรื่องของการระบายอากาศเพราะว่าในวันที่อากาศดีเราอยู่ในภาพแวดล้อมแบบนี้การ connect กับสภาพแวดล้อมภายนอกมันคือทำให้เราได้ผ่อนคลายได้อย่างจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะให้ลมเข้าก็ต้องมีลมออกจุดที่ลมออกเราก็อยากให้มันเป็น good view ในอีกเวนึงซึ่งอย่างที่ผมบอกมันมีเรื่องไกลเรื่องใกล้ต้นไม้ที่อยู่ไกลเราจะเห็นเขาเป็นแค่ต้นไม้แต่ต้นไม้ที่อยู่ใกล้มากพอเราจะสังเกตถึงความเปลี่ยนแปลงของเขาสิ่งที่เกิดขึ้นเติบโตผลิดอกออกผลแล้วเราก็จะเห็นว่านั่นแหละคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเป็นวัฏจักรถ้าเราอยู่ใกล้พอในวิธีการออกแบบของเราไม่ได้คิดว่า landscape เป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนือสโคป interior เป็นอยู่สิ่งที่ต้องคิดทีหลังการกำหนดเรื่องพวกนี้ควรจะทำไปพร้อมๆกันเราค่อยไปลงรายละเอียดทีหลังอย่างสวนตัวเนี้ยมาตั้งแต่สเก็ตแรกบัลคอนี่สระว่ายน้ำการทำให้แมสตรงนี้บังแดดให้กับพื้นที่ตรงนี้ในตอนบ่ายมันเป็น principle ในการออกแบบที่มาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วสุดท้ายเราก็ส่งให้ owner ก็มีเรื่องของรสนิยมมีเรื่องของความต้องการมันก็เป็นเหมือนบันไดขั้นที่1ต่อไปขั้นที่2ต่อไปขั้นที่3ในการลงรายละเอียดแปลนชั้น2เนี่ยถ้าเกิดดูมันจะเป็นเหมือนตัว U ใช่ไหมครับคือมันจะมีนอกจากส่วนด้านหน้าตรงนี้ที่เป็น common แล้วเนี่ยมันจะมีส่วนที่ตรงเข้าไปแล้วก็เลี้ยวขวาซึ่งปีกด้านหลังจะเป็น private residence เป็นห้องนอนซึ่งเป็นห้องนอนคุณแม่ห้องนอนของน้องของเจ้าของบ้านนะครับซึ่งเรามองว่าเวลาแขกมาใช้เนี่ยเรามีตัวที่กั้นแล้วพอเรามีสวนตรงกลางเนี่ยห้องนอนข้างหลังก็จะมีวิวสวนมีบริเวณที่เราสามารถที่จะออกไปใช้งานโดยที่ไม่ต้องให้คนในโครงการได้เห็นความเป็นไปของเรามันคือทำให้เจ้าของบ้านมี choice เพราะว่าบางเวลาตรงนี้ร้อนตรงนี้ร่มบางเวลาเราต้องการ take view นี้แต่บางเวลาเราต้องการที่จะดื่มกาแฟสงบแล้วอยู่กับตัวเองก็ถือว่าเราก็เพิ่มทางเลือกในการพักผ่อนให้เจ้าของเขามีหลายมุมมากขึ้นใช่ไหมพี่ใช่ครับครับส่วนพี่แตนมาอีก1มุมนะครับก็คือมุม pantry ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีก1 space ที่มันเป็นพระเอกของชั้นนี้เหมือนกันนะพี่ครับก็จริงๆเจ้าของบ้านก็มีความชอบเรื่องของหินแล้วก็จะมีเรื่องของกิจกรรมที่ใช้ในครอบครัวและกิจกรรมเวลาที่เรามีปาร์ตี้มีเพื่อนมาบ้านเป็นคนสนิทในครอบครัวขึ้นมาทานข้าวกันความเป็น pantry มันก็ต้องปรับตัวเองให้มันเป็นเหมือนกับบาร์ทีนี้ของอะไรที่มันเป็น personal ต่างๆมันก็อาจจะต้องแบบทำให้มันดูเรียบร้อยมากขึ้นนะครับครัวชุดนี้เป็นความต้องการของ owner คือ owner บอกว่าชอบหินผมก็มีหน้าที่พาไปดูว่าท็อปครัวไหนที่หินถูกใจ owner ก็มาเจอที่อันนี้owner ก็ถามผมสวยไหมผมบอก ผมชอบเหมือนกันแล้วมันเข้ากับ modern tone ที่มันเป็นความเป็นธรรมชาติครับมันก็เข้ากับคาแรคเตอร์ในเรื่องของการที่ให้มันเป็นโต๊ะทำงานเวลาที่เราอยากอยู่คนเดียวเอาแล็ปท็อปมาหรืออย่างในบางเวลาที่มีแขกมาบ้านเราอยากให้ความรู้สึกมันดูเรียบร้อยเป็นบาร์มากขึ้นนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้มันดูเรียบร้อยเป็นส่วนหนึ่งของบ้านเรียบไปเราก็ใช้ตรงนี้วางเครื่องดื่มวางอาหารนั่งทานยืนคุยกันเป็นลักษณะของบาร์นะครับซึ่งก็ตรงไปตามคุณทีเรียของ owner แล้วพอเราได้ชุดครัวชุดนี้มาก็ต้องออกแบบอินทีเรียให้เข้ากับชุดที่มันเป็นพระเอกถ้าสังเกตก็จะเห็นว่ามูดแอนด์โทนเนี่ยจะค่อนข้างเน้นธรรมชาติเป็นหลักแล้วก็จะมีชุดครัวนี่แหละที่เด้งตัวเองออกมาจากส่วนที่เหลือเพราะว่ามันสื่อถึงความที่มันเป็นธรรมชาติแล้วก็ข้างนอกเป็นธรรมชาติแล้วส่วนที่เหลือเนี่ยเป็นส่วนของการอยู่อาศัยที่มี finishing เป็นธรรมชาติแต่มูดแอนด์โทนออกไปทางเทาดำตัวนี้มันก็จะค่อยๆเด่นขึ้นมา
สังเกตท็อปหินเนี่ยก็จะเป็นท็อปหินที่ขาวออกมาชิ้นเดียวที่อยู่ใน Space ครับ แล้วก็ลวดลายที่ Owner ชอบมันก็จะเป็นลวดลายที่เรียกได้ว่าเห็นได้ชัดจริงๆก็ชุดครัวนี้ก็จะเป็นของ Botanic & Sea นะครับซึ่งก็จะเป็นแบรนด์อิตาลีผมเองก็เคยมีโอกาสได้ไปรีวิวที่โชว์รูมมาเหมือนกันครับแล้วก็อย่างตัวหินที่พี่แตนบอกเนี่ยนี้จะเป็นหินอ่อน Black Shea Carbide นะครับซึ่งจริงๆทาง Botanic & Sea เนี่ยเขาจะมีทำการคัดสลับเลยซึ่งเนี้ยก็จะเห็นว่าตัวแร่มันเองก็จะมีโทนสีดูเหมือนเป็นแบบเทาขาวแต่ว่าพอมองในดีเทลมันมีแบบบางทีมีสีม่วงสีเหลืองสีเขียวแซมมาด้วยนะพี่มันเลยทำให้ดูมีเสน่ห์มากขึ้นแล้วก็ผมรู้สึกว่าที่น่าสนใจเลยคือตัวท็อปไหมฮะมันไม่ได้อยู่แค่ด้านบนแต่เหมือนมันเลื้อยเข้าไปด้านล่างเลยนะพี่ไปจนถึงร่องที่เวลาเราเปิดพวกหน้าบานต่างๆเลยแล้วก็อันนี้เขาจะชื่อว่า intersection เพราะว่าถ้าเราลองมองหน้าบานตรงตัวไอแลนด์ตรงนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของหน้าบานที่เป็นไม้ซึ่งมันมีการขัดกันแพทเทิร์นก็จะสลับกันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมว่ามีความโดดเด่นเลยแล้วก็พอเชื่อมต่อไปตรงโต๊ะที่เมื่อกี้เรานั่งอยู่มันก็จะมีลูกเล่นที่ว่าตัวโต๊ะฟอร์มมันดันเป็นฟรีฟอร์มเป็นวงรีนะพี่เวลาผมดูมันก็จะมีคำถามแล้วเราก็จะเหมือนส่งต่อไปยังว่าการออกแบบของดีไซเนอร์เนี่ยทำไมเขาถึงคิดแบบนี้มาท่ามกลางเฟอร์นิเจอร์หรือว่าโทนสีที่มันดูเป็นขาวเทาดำผมว่ามันก็จะโดดเด่นลอยออกมาด้วยก็อย่างที่อธิบายครับไอชุดนี้มาก่อนแล้วเราล้มแบบแล้วเอาชุดนี้ ให้เป็นตัวเด่นเลยจริงๆสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าเราอาจจะมักจะมองข้ามไปเพราะว่าปกติเวลาเราออกแบบเนี่ยเรามักจะดู 3D ซึ่งไอ้ 3D เนี่ยมันให้เรื่อง visual แต่ในเซนส์ของ living จริงๆเนี่ยมันมี 5 senses ครับมันมีเรื่องความรู้สึกในการสัมผัสวัสดุธรรมชาติมันก็ให้สัมผัสความเย็นความอุ่นความสะอาดความสมูทที่ไม่เหมือนซึ่งอันเนี้ยผมมองว่า Warner เขามีความเข้าถึงเรื่องพวกนี้เขาก็ให้เป็น preference มาเราก็พาเขาไปดูแล้วเขาก็ชอบชุดนี้มาครับก็ถือว่าเจ้าของก็เลือกชุดครัวได้ดีเลยนะครับแล้วก็เมื่อกี้จริงๆย้อนกลับไปผมเองก็ชอบสิ่งที่พี่แตนบอกว่าจริงๆแนวคิดของการออกแบบครัวของ Botanic & Sea เนี่ยเขามองว่ามันไม่ได้เป็นพื้นที่ครัวหรือ pantry สำหรับการทำอาหารเท่านั้นแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นพื้นที่ที่ผมว่ามันสามารถจะรองรับกิจกรรมหรือไลฟ์สไตล์ที่หลากหลายมากขึ้นเราอาจจะมองมันเป็นครัวโชว์ก็ได้หรือว่าเป็นพื้นที่ที่ลูกมาทำกันบ้านเรามานั่งทำงานก็ได้นะครับซึ่งมันก็ทำให้มันเหมือนเป็นพื้นที่ส่วนกลางที่ผมว่ามันก็จะทำให้เกิดคอนเนคชันของคนในครอบครัวได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะครับทีนี้สำหรับชั้น2เนี่ยครับด้านข้างตรงนี้นะครับมันจะมีส่วนที่เป็นเหมือนประตูซึ่งก็จะเปิดไปสู่โซน private ครับตรงนั้นจะเป็นดีไซน์ยังไงบ้างครับก็จริงๆตรงนี้ดูไปจะเหมือนเป็นผนังเนาะจริงๆมันจะเป็นประตูที่เลื่อนเปิดได้นะครับในกรณีที่เจ้าของบ้านอยู่บ้านกันเองประตูนี้ก็จะถูกเปิดแล้วก็ซ่อนไปส่วนด้านหน้าก็จะเป็นส่วนของห้องทำงานถ้าดูจากภายนอกจะเห็นว่าเรามีพวกระแนงที่ใช้ในการกันแดดเพราะมุมนี้เป็นก้อนที่เรายื่นออกไปเพื่อทำให้เกิดเรื่องของ self shading ให้กับส่วนตรงนี้ในช่วงเวลาบ่ายเวลาทำงานแล้วเรารู้สึกว่าโอเคมันไม่ได้อยากดูวิวละก็อาจจะเอาม่านลงแต่ว่าเรื่องความร้อนเนี่ยจะถูกกรองไปด้วยตัวระแนงอลูมิเนียมภายนอกครับโอเคครับเดี๋ยวจากตรงนี้เราลงไปดูชั้น1กันต่อครับได้ครับชั้น2ครับพี่แตนตอนนี้ลงมาชั้น1นะครับซึ่งจริงๆตรงนี้จะเป็นพื้นที่ส่วนแรกเลยแล้วก็ด้านขวามือของผมตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวให้พี่แตนพูดถึงฟังก์ชันและการวางแผนนิดนึงครับว่าชั้น1เนี่ยจริงๆมันมีการจัดฟังก์ชันไว้ยังไงบ้างฮะจริงๆในส่วนของการจัดฟังก์ชันชั้น1เนี่ยหลักๆคือการใช้งานหลักๆอยู่ชั้นบนหมดแล้วนะครับข้างล่างตัวเนี้ยเราก็ให้ไว้เป็นกรณีที่เราต้องการพื้นที่แยกโซนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกิจกรรมสำหรับคนในครอบครัวที่อาจจะทำคนละกิจกรรมก็แยกกันใช้อันนั้นวัตถุประสงค์ที่1ที่2ก็คือเวลาที่เรามีอีเวนต์แล้วคนในบ้านไม่ใช่ทั้งหมดมาร่วมบางคนอาจจะเลือกที่จะนอนเราอยู่คนละชั้นมีประตูกันเสียงก็ทำให้เราทำกิจกรรมตอนกลางคืนได้โดยที่ไม่รบกวนการอยู่อาศัยของคนที่เหลือในบ้านตรงเนี้ยเราไว้เป็นลักษณะคล้ายๆกับ private party area ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูบอลหรือพาเพื่อนมาใช้เวลาด้วยกันจริง
จะถามพี่แตนนิดนึงเหมือนกันว่าในความที่มันเป็นปาร์ตี้ก็คือกึ่งเหมือนเป็นเซมิพับลิกด้วยใช่ไหมพี่คือสมมุติว่าถ้าเกิดมีเพื่อนๆมารวมตัวกันตรงนี้เนี่ยเมื่อกี้ก่อนเราเข้ามาจะเห็นว่ามันมีประตูทางเข้า2ฝั่งเลยก่อนหน้าก็จะเป็นเหมือนโฟเย่ถ้าเกิดว่าคนในบ้านมาถึงแล้วเห็นว่ามีปาร์ตี้อยู่เขาก็จะขึ้นลิฟต์ตรงไปด้านบนได้เลยก็จะมีการแยกพื้นที่ชัดเจนนะครับใช่แนวทางในการออกแบบคือเราอยากให้ความรู้สึกมันไม่ได้ดูโฉบเฉี่ยวมากเราอยากให้ความรู้สึกมันดูซอฟต์ดูแล้วกลมกลืนมีความนุ่มนวลนะครับซึ่งทางโอนเนอร์เองก็มีเรื่องของการใช้วัสดุธรรมชาติซึ่งเป็นความชอบส่วนตัวของเขานะครับเราก็เลือกไม้เลือกหินที่เป็นสิ่งที่แสดงความชอบของโอนเนอร์ออกมาเรื่องของการเลือกเฟอร์นิเจอร์ถ้าลงไปในลักษณะเนี่ยมันจะมีเรื่องของคาแรคเตอร์ซึ่งผมเองเนี่ยมีแพชชั่นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเพราะว่ามันเป็น industrial design อย่างยกตัวอย่างตอนนี้เรากำลังนั่งคุยกันในฐานะเพื่อนที่มาปาร์ตี้กันสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราจะมีอากัปกิริยาบางอย่างที่เกิดขึ้นเพราะว่าโซฟามันเอื้ออำนวยนี่คือท่าของการนั่งคุยกันใช่ไหมเราก็วางแขนตรงนี้เราวางแขนตรงนี้นั่งคุยกันชิลๆปรากฏว่าโซฟาทำให้เกิด manner posture บางอย่างขึ้นมาแล้วทีนี้ในปกติถ้าเราจะดูทีวีอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกเราคงไม่ได้นั่งคุยกันแบบนี้เราอาจจะนั่งดูทีวีร่วมกันโซฟามันก็สามารถที่จะพักหัวได้เราก็นั่งสบายๆกึ่งนั่งกึ่งนอนสามารถจะนั่งขัดสมาธิเราก็ดูทีวีแล้วตอนแรกผมก็สงสัยว่าเฮ้ยทำไมมันพับมาแบบนี้นั่งพิงน่าจะไม่สบายนะพี่ก็คือจริงๆมันเป็นดีไซน์ของเขาที่เราสามารถจะปรับระดับมันได้เลยใช่รวมไปถึงเรื่องของการที่โอนเนอร์มีความสนใจในเรื่องศาสตร์และศิลป์เช่นเดียวกันกับผู้ออกแบบเราก็พาเขาไปดูไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ทุกๆชิ้นครับรวมไปถึงชิ้นที่เมื่อกี้เราผ่านมาแล้วครับที่อยู่บนห้องนอนด้านบนนะครับก็จะเป็นตัว LC4 ครับออกแบบโดย Le Corbusier ตัวนี้ก็ไอคอนิกเลยนะพี่ก็เป็นเชสเล้าแชร์ในฝันของหลายๆคนนะครับซึ่งก็ไม่น่าเชื่อนะว่ามันถูกออกแบบมาเมื่อเกือบ100 ปีที่แล้วทุกอย่างมันเป็น Le Corbusier ชัดเจนไม่มีอะไรที่เกินเลยแม้แต่น้อยมันถูกออกแบบมาเพื่อฟังก์ชันแล้วทำให้เกิดการนั่งแบบ Zero Gravity เมื่อเกือบ100 ปีที่แล้วซึ่งมันเป็นแมนนวลหมดใช้หนังใช้เหล็กก็เป็นโซฟาที่ผมคิดว่าวันหนึ่งเราก็อยากจะมีอยู่ในบ้านตัวเองเพราะว่ามันคือเราไม่สามารถจะครอบครองสถาปัตยกรรมของเลอ คอร์บูซิเยได้แต่เราสามารถครอบครองงานออกแบบของเขาได้จริงเมื่อกี้ตอนที่เรายังไม่ถ่ายผมก็มีแอบไปลองนั่งดูฮะก็รู้สึกว่ามันก็นั่งสบายกว่าที่คิดเยอะมากครับพี่แล้วก็อย่างที่พี่แตนบอกจริงครับเรื่องของ Zero Gravity หรือแม้กระทั่งการลุกการอะไรต่างๆผมรู้สึกว่ามันก็จะมีเบื้องหลังว่าถูกดีไซน์มาเพื่อให้โพสเจอร์ของเรามันอยู่ในจุดที่เขาต้องการนี่มันก็กึ่งๆเหมือนเป็นการเชฟเรานิดนึงนะพี่เพราะก็ต้องอย่าลืมว่าดีไซเนอร์ที่ออกแบบเนี่ยเป็นสถาปนิกชื่อก้องโลกนะครับเวลาเขาคิดเนี่ยเขาไม่ได้คิดอะไรด้านเดียวเขาคิดหลายมิติมากคนที่บอกว่า House is a living machine กำลังออกแบบเฟอร์นิเจอร์เขาคิดไปไกลมากที่คนบอกว่า form follow function มันเริ่มต้นจากเขาแล้วพอเรามาเห็นผลงานของเขาที่จับต้องได้สัมผัสได้จริงๆแล้วอยู่ใกล้ตัวก็รู้สึกว่ามันพิเศษกว่ารูปลักษณ์นะครับแล้วก็ถ้าย้อนกลับมาพูดถึงอย่างโซฟาตัวนี้ชื่อมาราลุงกาใช่ไหมครับพี่รวมไปถึงอย่างโต๊ะด้านหลังเซนกุกับดูเดแชร์นะครับก็จะรู้สึกว่าการเลือกเฟอร์นิเจอร์ในพื้นที่ตรงนี้เนี่ยด้วยความที่มันเป็นปาร์ตี้ด้วยมันก็จะมีความแบบอีซี่สบายๆฟอร์มเริ่มเห็นเส้นสายโค้งหรืออะไรที่ดูไม่ได้ฟอร์มอลมากซึ่งก็เป็นในแนวทางที่พี่แตนก็ตั้งใจเลือกมาแบบนี้ใช่เพราะว่าจริงๆเจ้าของบ้านก็เทสดีพอเราเริ่มต้นด้วยไอคอนิกดีไซน์ทีนี้เขาก็เลยดูในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ได้สวยแค่รูปลักษณ์มีในเรื่องของ mood and tone ที่เข้ากับธีมของสถาปนิกแล้วมันก็เป็นไอคอนิกดีไซน์ด้วยตัวมันเองซึ่งมันก็ตอบโจทย์ในเรื่องของความเป็นนักสะสมความชอบในศิลปะ Art and Craft
เฟอร์นิเจอร์ที่ใช้ในบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับก็จะมีทั้งแบรนด์คาสิน่าที่ก็จะเห็นในชั้น1ชั้น3นะครับแล้วก็ชั้น2จะมีแบรนด์เมอร์นี่แอนด์ซีนะครับรวมถึงชั้น3อย่างที่เราเห็นในห้องน้ำก็จะเป็นแบรนด์เจสซี่นะครับซึ่งทั้งหมดจะอยู่ภายใต้ Euro Creation นะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ยสามารถไปดูของจริงได้ที่ Flagship Store ของทาง Botany and Sea นะครับจะอยู่ที่ทองหล่อ 5 แล้วก็โชว์รูมของทาง Euro Creations เองก็จะมีที่ทองหล่อ 7 และมีสาขาที่ภูเก็ตด้วยนะครับแล้วผมจะขึ้นคอนแทคไว้ให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับจากที่ดูบ้านเรียบร้อยครับก็ชวนพี่แตนมาอยู่บริเวณคอร์ตกลางบ้านชั้น2นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นสวนญี่ปุ่นที่ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่สีเขียวที่ตั้งใจสร้างขึ้นมานะครับเพิ่มเติมจากพื้นที่สีเขียวภายนอกครับจริงๆอยากจะให้พี่แตนแชร์ถึงมุมมองหลังจากที่ได้มาออกแบบบ้านหลังนี้นิดนึงครับโอเคจริงๆก็อาจจะเป็นมุมมองที่อาจจะมีประโยชน์กับคนทางบ้านครับเพราะว่าอย่างบ้านหลังเนี้ยมันจะมีเรื่องของบริบทภายนอกซึ่งดีเลยแหละครับแล้วก็เรื่องของการปรับการใช้งานภายในเพื่อทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นซึ่งปัจจัยภายนอกเราคงแก้ไขได้ยากแต่ปัจจัยภายในเนี่ยมันเริ่มต้นด้วยจากสิ่งละอันพันละน้อยง่ายๆที่อาจจะไม่ต้องพึ่งสถาปนิกเพียงแต่ว่าเราสามารถที่จะสังเกตว่าสิ่งใดดีกับตัวเราแล้วเราก็ค่อยๆปรับมันเพื่อทำให้เกิดคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการนอนที่ทุกคนตอนนี้สามารถรู้ได้แล้วว่าการนอนของตัวเองเป็นยังไงค่อยๆปรับเรื่องของอุณหภูมิอาจจะลองปรับเปลี่ยนเรื่องของที่นอนแล้วก็ทำให้คุณภาพชีวิตของเราค่อยๆดีขึ้นด้วยตัวเองโดยที่อาจจะยังไม่ต้องไปปรับอะไรมากมายซึ่งผมมีความเชื่อว่าสิ่งแวดล้อมมีผลกับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ไม่มากก็น้อยซึ่งผมมองว่าอันนี้อาจจะลองฝากดูว่าถ้าเราสังเกตมีการตรวจสอบแล้วก็ปรับเปลี่ยนเราจะพบว่าเราค่อยๆมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นได้ด้วยการลงมือของตัวเราเองครับจริงๆก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าเราเปิดคลิปวันนี้ด้วยการที่เราพูดถึงคอนเท็กซ์บริบทโดยรอบนะพี่ซึ่งในหลายๆครั้งที่เราเจอบริบทแบบนี้หรือเวลาไปต่างจังหวัดอ่ะส่วนใหญ่เราจะไปโฟกัสกับข้างนอกกันซะเยอะนะพี่แต่การว่าเนื้อหาที่เราคุยวันนี้มันก็ดันมีหลายพาร์ทเลยที่เรากลับมาสำรวจตัวเองคุณภาพชีวิตที่มันอยู่ภายในซึ่งจริงๆก็เป็นสิ่งที่เราต้องบาลานซ์สองอย่างให้เท่ากันนี่พี่เพราะจริงๆผมมองว่าการอยู่อาศัยภายในมันคือ 99% ของนิยามคำว่าบ้านเราจะชื่นชมบ้านภายนอกมันก็ตอนที่ขับรถเข้ามาเพราะฉะนั้นผมเลยมองว่านอกเหนือจากความสวยงามมันยังมีเรื่องของบรรยากาศความสบายคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นก็ฝากไว้เป็นเรื่องของแนวความคิดในการที่จะมีบ้านสักหลังหนึ่งครับ